ปกติอากาศหนาวนี่ก็เฮ็ดให้ผิวแห้งอยู่แล้วซ้ำบ่นำมื้อนี้พัดลมทุกคนเก็บน้ำยางน้ำก็บ่ทันด้วยน้ำยางทั้งหน้าก็คือเป็นหนังจนเบิดทางอื่นก็เป็นคือกันบ่ตอนเช้าน่ะเป็นเย็นๆหนาวๆพอสวยๆมาจักหน่อยก็คือลมเลยค่ะเพราะยางเป็นหนังแล้วก็เก็บยากขนาดติดพุ่นติดพี่ต้นแต่ผู้ล่างคู่มันแห้งมันติดลมพัดมันแห้งจนติดขู่อันนั้นมันล่างยากปกติอากาศหนาวนี่ก็เฮ็ดให้ผิวแห้งอยู่แล้วเนาะแต่พอมันลมก็คือเฮ็ดให้ปากแตกนะยิ้มหลายก็บ่ได้เด้ทุกคนยิ้มได้แต่หน่อยๆเด้คันยิ้มหลายยันเลือดมันยิ้มนำ